สวัสดีค่ะช่องอ้อยท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปที่วัดถ้ำเสือนะคะอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีโดยเส้นบางบัวทองนะคะ ตอนนี้เรากำลังหาเวกเกตนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ไปกับที่ทำงานค่ะบอสพามาเที่ยวแล้วก็จะถ่ายการเดินทางไปเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็กำลังหาเซ็นทรัลเวสเกตนะคะเดินทางไปจังหวัดกาญจนบุรีจ้ะตอนนี้เราก็มาที่เส้นบางเลนนะคะแล้วเดี๋ยวก็
ต้นกำเนิดแม่น้ำแม่กลองนะคะอันนี้โรงไฟฟ้าพลังน้ำเขื่อนแม่กลองเขื่อนแม่กลองนี่มันน้ำอยู่ไหนเนี่ยไม่เดินขึ้นรถรางอยู่บ้านด้วยนะเพราะมันเดินขึ้นมาเป็นโรงเรียน ใช่ค่ะถึงแล้วนะคะวัดถ้ำเสือค่ะ ใช่ เปิด5 โมง ยิ่งนะดูว่าจะม่วง ทางร้านมาก ถ้าไม่เดินขึ้นไปก็ขึ้นรถราง นี้เวลาเปิดบริการทางขึ้นรางรถไฟอะค่ะรอสักนิดนึงกำลังจะขึ้นเลยนะคะ พร้อมขั้นตอนเลยครับพร้อมสุดเลยครับเดินสุดเลยครับ ไม่สนใจเลย มาได้ ไปแล้วค่ะหันอย่างงี้จ้าเห็นไหมจ้าแก๊งป๋องแปงค่ะป๋องแปงทัวร์ค่ะบวกเลยค่ะแก๊งป๋องแปงจ้าบอกว่าอ๋อถึงแล้วจ้าป๋องแปงทัวร์จ้าป๋องแปงทัวร์บอสใหญ่จ้าเกลียวเบ๊บลงกันจ้าตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดถ้ำเสือแล้วนะจ้าสาธุจ้าอนุโมทนาสาธุจ้าประมาณนี้นะจ๊ะก็แดดแรงมากจ้ามองไม่เห็นเลยอ่ะสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆก็เป็นวิวโดยรอบๆนะคะเดี๋ยวเราก็จะให้ดูวิวรอบๆนะคะความสวยของวัดถ้ำเสืออำเภอท่าม่วงนะคะจังหวัดกาญจนบุรีนะคะอันนี้บอสเราพาที่ทำงานมาเที่ยวกันนะคะก็จะเป็นประมาณนี้จ้ะเราก็จะถ่ายบรรยากาศรอบนะคะแดดแรงค่อนข้างแรงพอสมควรเลยค่ะอันนี้ก็จะเป็นวิวแม่น้ำนะคะซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าแม่น้ำอะไรอยู่เดี๋ยวเราก็จะให้ดูรอบๆนะคะร้อนมากค่ะเรานั่งกระเช้ามาราคาน่าจะคนละ15 บาทโอเคจะประมาณนี้สูงเพื่อนอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะคะสวยจริงค่ะนี้บรรยากาศภายในวัดถ้ำเสือนะคะวันนี้ก็จะพามาดูวิวข้างหลังนะคะสวยมากค่ะอยู่อำเภอท่าม่วงนะคะเพื่อนๆร้อนไอเรื่องร้อนไม่ต้องพูดถึงค่ะประมาณนี้อันนี้เอาดูวิวมองไม่เห็นเลยนะคะเนี่ยไปค่ะดูวิวค่ะพาไปดูวิวค่ะนี่เรามารถตู้มา2 วัน 1 คืนค่ะคือข้างหลังนะคะวิวค่ะเดี๋ยวเราเริ่มตั้งแต่ตรงนี้ดีกว่านะคะสวยค่ะน่าจะเคยมาตั้งแต่เด็กๆซึ่งก็นานมากแล้วนี่ค่ะเอาปะเหมือนจะฟังไม่รู้เรื่องอุ๊ยแต่นี่เราไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะคะไปดูใกล้ๆก่อนนาหรือเปล่าอันนี้เราก็ไม่แน่ใจค่ะไม่ทราบอะค่ะอากาศร้อนมากเลยกันตอนแดดเพียบเลยค่ะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็นั่งรถรางลงนะคะร้อนจริงค่ะลมก็แรงจ้าวัดถ้ำเสือจ้าอันนี้เราก็พามาดูบรรยากาศโดยรอบๆนะคะ
อากาศร้อนค่ะ สวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ ลมรู้จะยังดีที่มีลมที่นั่งแบบมอเตอร์ไซค์นะคะ ให้ดูท้องฟ้า สวยค่ะ ให้เพื่อนได้ชมบรรยากาศนะคะ ห้าคน สวยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆวิวแม่น้ำจ้าวัดถ้ำเสืออำเภอท่ามุจังหวัดกาญจนบุรีจ้าพี่ทุกครับก่อนว่าที่ครับก่อนนะ อันนี้เป็นหอพระไตรปิฎกนะคะข้างบนนี้นะคะ แล้วก็จะมีลูกเสือจ้าวัดถ้ำเสือจ้าสวัสดีค่ะสาธุจ้านี่ก็จะเป็นภายในวัดถ้ำเสือนะคะภายในถ้ำค่ะสวยมากเลยนะคะถ้ำเข้ามาข้างในแล้วก็เย็นนะคะประมาณนี้ค่ะก็สูงอยู่นะคะอันนี้ก็จะเป็นทางที่ก็จะประมาณนี้นะคะภายในวัดถ้ำเสือค่ะสวัสดีค่ะช่องอ้อยท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่มีนาคาเฟ่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะเดี๋ยวเราก็จะพาเพื่อนๆมาเซอร์เวย์กันนะคะว่าเป็นยังไงบ้างสวยหรือเปล่าคะติดตามชมค่ะป้ากินมีนาคาเฟ่ค่ะอันนี้เราก็จะไปร้านห้องที่สั่งอาหารและเครื่องดื่มนะคะ อาหารนี้จะไปส่งที่โต๊ะนะคะที่โต๊ะของเราแต่ว่าเครื่องดื่มเราต้องรอรับจากในนี้เลยค่ะนี่บรรยากาศข้างในนะคะโอเคค่ะก็จะมีร่มมีหมวกให้ยืมด้วยนะคะ ส่วนตัวเราก็ขอมาค่ะประมาณนี้ค่ะไปกระไดก็ชันมากนะคะเราก็ต้องลงระวังค่ะไปค่ะนี่ก็อันนี้ก็ที่เรานั่งนะคะ อันนี้ก็โซนแอร์นะคะมีชั้น2เลยนะคะมีชั้น2เลยค่ะมีนาคาเฟ่ค่ะอยู่อำเภอท่าม่วงนะคะประมาณนี้ค่ะอันนี้เราคือร้อนแบบร้อนเลยนะคะตรงนี้เลยค่ะนี่ค่ะวิวเดี๋ยวเราก็จะอ่านให้ฟังนะคะเขื่อนศรีนครินทร์72 โลสะพานข้ามแม่น้ำแคว15 โลต้นจามจุรี 7.9 น้ำตกเอราวัณ 8.3 สะพานมอญ203 เขาช้างเผือก157อ๋อมี2 ชั้นค่ะอันนี้ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะอันนี้บอสพามานะคะพาพนักงานที่ทำงานมาค่ะคุณบวงค่ะอันยังผู้จัดการคนสวยค่ะน้องปาล์มค่ะน้องปาล์มสุดหล่อค่ะน้องปาล์มน่ารักค่ะผู้จัดการก็น่ารักค่ะอันนี้นะคะโอ้อยากจะให้ดูว่าพระอาทิตย์อยู่ตรงไหนนี่เราใส่หมวกก็มีให้ยืนนะคะประมาณนี้ค่ะดูต่อนะจ๊ะดูกันจ้ะก็พาไปเด็กๆคุณเป็นเจ้านายสุดที่รักเจ้านายที่ใจดีที่สุดในโลกเลยค่ะคุณยาค่ะบอสใหญ่ประจำครอบครัวของเราเองค่ะคุณยาสุดสวยค่ะเจ้านายใจดีมากๆเลยค่ะพาเรามาเที่ยวนะคะเดี๋ยวหล่นลงไว้ไม่มีใครพาไปวัดยางนี่นะ
ช่องอ้อยท่องเที่ยวค่ะกำลังเดินทางไปค่ะ ไปกันเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นหมู่อีกร้านนี้นะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ เพื่อนๆก็มากันได้นะคะวับอยากจะบอกว่า ร้อนมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ ไปด้วยกันค่ะบายบายอ้อยสุดสวยของอ้อยท่องเที่ยวค่ะ ไปค่ะโอ้โหนี่เป็นหน้าแมวนะคะ หน้าแมวประจำอ้อยท่องเที่ยวค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะโหท้องฟ้าสวยๆเลยค่ะโอ้อยากจะบอกว่า ร้อนมากเลยค่ะ ก็จะเป็นนี้นะคะ ท้องฟ้ากว้างใหญ่มาก สวยมากเลยค่ะอันนี้ก็จริงที่เจ้านายเราอยู่นะคะนี่ค่ะแล้วก็จึ้งค่ะ ไปค่ะจื้อค่ะจึ๊ดเดินค่ะโอเค เดินต่อนะคะวิววนค่ะเดินต่อเลยจ้าอันนี้เราก็กำลังจะเดินมานะคะม่วงชุมบ้านฉันวัดถ้ำเสือ1 กิโลถ้ำฝาแฝด3.1 วัดพิชัยรามอันนี้ก็เป็นเหมือนจะเป็นอะไรก็ยังไม่รู้ค่ะแค่เดินมาอยู่เฉยๆว่าคืออะไรนี่ก็จะเป็นจุดเช็คอินนะคะมีนาคาเฟ่ค่ะไปค่ะเราก็จะเดินไปนะคะนั่นค่ะคือที่เรานั่งค่ะก็ถ้าใครอยากจะแบบแอร์ก็มีนะคะขอโทษค่ะ sorry ค่ะตะเกียบไปค่ะ เราก็ต้องเดินระวังนะคะท้องฟ้าประมาณนี้ค่ะเราก็จะเดินไปนะคะตรงนี้ค่ะอันนี้ก็จะเป็นจุดรังนกนะคะไฮไลท์ค่ะที่มองไปก็จะเห็นนะคะนี่ค่ะโอ้ยสวยมากเลยค่ะถ้ามองจากมุมนี้นะคะเพื่อนก็มากันได้นะคะมาเที่ยวกันได้นะคะโอเคเรากำลังจะกลับแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะมีนาคาเฟ่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นวิวทางเดินกลับนะคะก็มีแบบร้อนแล้วก็มีแบบไม่ร้อนนะคะหมวกหล่นค่ะลมแรงค่ะโอเคประมาณนี้นะคะเดี๋ยวไงเราก็จะไปเที่ยวต่อค่ะโอเคค่ะบ๊ายบายก่อนนะคะสำหรับมีนาคาเฟ่ค่ะบ๊ายบายสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะอ้อยท่องเที่ยวนะคะอยู่ที่ต้นจามจุรีค่ะต้นไม้ยักษ์มากนะคะเดี๋ยวเราก็จะพาไปดูนะคะว่าต้นจะใหญ่มากแค่ไหนนะคะอยู่ที่เมืองกาญนะคะไปดูกันเลยจ้าสวัสดีค่ะช่างอ้อยท่องเที่ยวนะคะคืนนี้เรามาพักกันที่นี่นะคะบอสพามาเที่ยวค่ะ2 วัน 1 คืนนะคะเมื่อกี้เราก็ไปเล่นสระว่ายน้ำมาใหญ่มากค่ะห้องประมาณ200 กว่าห้องค่ะอันนั้นนะคะเราก็จะนอนตรงนั้นนะคะห้องตรงนั้นนะคะบรรยากาศโดยรอบๆสระว่ายน้ำมี200 กว่าห้องอะค่ะใหญ่มากเราไปเดินเซอร์เวย์มาแล้ว1 รอบวิวก็สวยด้วยจ้าเดี๋ยวพบกันที่สระว่ายน้ำเลยจ้าสวัสดีค่ะช่องอ้อยท่องเที่ยวนะคะก็มาถึงโรงแรมเนี่ยนะคะที่เรามาพักค่ะอันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะก็มีรถถ้าไกลๆก็จะมีรถจะอยู่ใกล้ๆกับแม่น้ำแควอันนี้เป็นทางเข้าทางขึ้นค่ะเราก็เดินไปด้วยกันเลยนะคะมีเสียงน้ำตกเลยนะคะสวัสดีค่ะเป็นทางขึ้นค่ะอันนี้เวคัมดิ้งของเขาก็จะเป็นน้ำอัญชันนะคะแล้วก็เป็นน้ำหวานเฮลูบอย
นี่บรรยากาศค่ะสวนล็อบบี้เป็นไม้ค่ะไม้มาตรการก็มีนะคะนี่ค่ะเข้ามาค่ะมันจะเป็นก็ค่อนข้างใหญ่อยู่นะคะรีเซพชันของเขาของเราก็อยู่โซนเอนะคะนี่ค่ะบรรยากาศนี้เรากำลังจะพาไปเดินไปดูสระว่ายน้ำแต่เราก็ไปเล่นน้ำกันนะคะไม่รู้ว่าลงทางนี้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวเราลองเดินไปดูว่าจะลงนี่ค่ะมองไกลๆก็จะเห็นสระว่ายน้ำโอ้ยขอโทษค่ะจ้าไม่ได้หน้าเลยคุณมากโอ้ยไปผมมากเลยค่ะ สวัสดีค่ะช่องอ้อยท่องเที่ยวนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่โรงแรมฟิลลิกนะคะโรงแรมของเรานะคะอยู่ที่ติดกับสะพานข้ามแม่น้ำแควเลยนะคะ อันนี้ก็คือห้องพักของเรา อันนี้ก็คือเจ้านายของเราสุดที่รักผู้ที่มีพระคุณกับเรานะคะ อันนี้ก็ห้องนอนของเรานี่ก็ห้องนอนของบอสขอเชิญชมห้องนอนได้เลยค่ะ เจ้านายสุดที่รักสวัสดีค่ะขออนุญาตเข้านะคะ นี่ค่ะนี่คือห้องนอนของเรานะคะ อันนี้นะคะเป็นห้องนอนของบอสเดี๋ยวเราขออนุญาตบอสก่อนนะคะ อันนี้เราไปห้องนี้ค่ะนี่ค่ะและนี่โทรทัศน์นะคะฟิลลิกดูนี่นะคะ ก็จะมีทานได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตู้เย็นห้องประตูเปิดถึงกันนะคะอันนี้บอสนอนห้องนู้นเรานอนห้องนี้ อันนี้ก็จะประตูออกเปิดออกไปข้างนอกอันนี้ก็จะประมาณนี้เดี๋ยวให้ดูนะคะให้ดูเตียงที่อันนี้เตียงที่บอสเรานอนนี่ห้องน้ำค่ะนี่ห้องน้ำนะคะนี่ค่ะมีไดร์เป่าผมนะคะมีเช็ดชู่ค่ะมีจ้าประมาณนี้นะจ๊ะใบไม้จ้าอันนี้จ้ะก็เป็นที่อาบน้ำจ้ะโอ้ยแช่ได้แบบสบายเลยนะจ๊ะนี่ก็เป็นสุขภัณฑ์ค่ะใหญ่มากค่ะห้องน้ำแบบโหใหญ่มากค่ะนี่ค่ะได้ปอกผมนะคะก็ตู้เสื้อผ้าค่ะโรงแรมฟิลลิกอยู่ติดกับสะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะสระว่ายน้ำใหญ่มากเดี๋ยวเราก็จะไปค่ะอันนี้ห้องทะลุถึงกันนะคะแต่ว่าเรานอนอีกห้องหนึ่งอันนี้เราไปถ่ายห้องบอสเป็นห้องแฝดค่ะก็จะประมาณนี้ออกไปก็จะประมาณนี้นะคะให้ดูห้องค่ะค่ะก็จะเป็นส่วนนี้นะคะไม้หมดเลยค่ะเป็นไม้นี้ก็จะเป็นประตูก็จะเป็นอย่างนี้นะคะระบบความปลอดภัยค่ะก็จะประมาณนี้นะคะนี่เปิดประตูมาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะห้องของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปพาไปชมห้องของเรานะคะคล้ายๆกันเหมือนกันจ้าแขกของเรานะคะ อันนี้ก็เป็นบอสแสนสวยของเราค่ะก็เป็นเตียงนอนของเรานะคะท่านี่เราไม่ได้อาบน้ำมาหลายวันเราก็ตั้งใจอาบนี่ก็เหมือนกันนะคะมีไดร์เป่าผมเหมือนกันมีอย่างนี้โหดูนางโหเนาะอ่างอาบน้ำก็จะเป็นประมาณนี้มีโทรศัพท์ด้วยนะคะใหญ่มากใหญ่นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะเตียงนอนนะคะนี่ก็ที่อยู่ก็เป็นผู้มีพระคุณของเราขออ้อยต่อเดี๋ยวเนี่ยขออ้อยมาตลอดมานะคะใจดีมากๆเลยค่ะนี่ค่ะก็จะประมาณนี้มีโทรทัศน์ด้วยค่ะห้องแฝดจ้าเดี๋ยวขั้นต่อไปเราก็จะไปพาไปสระว่ายน้ำนะจ๊ะเราก็จะเปิดประตูออกมานะจ๊ะนี่จะเป็นข้างนอกค่ะจะเราปิดประตูกันนะคะ
ก็จะมีแมลงนี่ค่ะ โรงแรมฟิลลิก เราก็เลยไม่ค่อยจะถูกนะคะ บอสพามาค่ะ นี่ก็เป็นมุม เป็นมุมด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ บรรยากาศเงียบสงบมากเลยค่ะ นี่จ้ะบรรยากาศด้านหน้า อันนี้เป็นบ่อปลานะคะ ปลาเยอะมากเลยนะคะ อันนี้เป็นส่วนห้องของเรานะคะ นี่จ้าอันนี้ห้องนอนของเราเองนะคะเป็นห้องแฝดอีกห้องหนึ่งเป็นห้องบอสอีกห้องหนึ่งก็เป็นห้องของเราค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปเจอกันที่สระว่ายน้ำนะจ๊ะสนุกไงพี่อ้ายอันนี้เป็นบรรยากาศห้องอาหารเช้านะคะ ก็จะอยู่ในแพ็กเกจที่เราซื้อไว้ เราเข้าไปกันเลยค่ะ อันนี้เข้ามาจะเป็นประมาณนี้นี่เลยเล่าก่อนเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้ มีเหมือนเดิมจุดคัดกรองฉีดวัคซีนมีวัดอุณหภูมิ มีถุงมือ ก็ถูกต้องนะคะไปค่ะ เราไปดูบรรยากาศกันค่ะนี่ทานได้ตั้งแต่6 โมงเช้าจนถึง4 โมงเช้าเลยนะคะนี่ค่ะประมาณนี้ค่ะจะเป็นห้องอาหารนะคะข้างนอกก็มีค่ะแต่เราก็จะพาไล่กันนะคะว่าเป็นยังไงนะเรามาเริ่มกันก่อนเลยค่ะเริ่มถ้วยชาม อันนี้เป็นให้ดูค่ะบรรยากาศขอจะนั่งข้างนอกก็ได้นะคะนี่ก็เป็นส่วนข้างนอกทีนี้เรามาเซอร์เวย์กันนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปว่ายน้ำอีกรอบนึงอันนี้ก็จะเป็นข้าวสวยค่ะนี่ก็จะเป็นข้าวผัดไก่ค่ะเปิดดูกันนะคะโอ้ยหน้าตาควันออกเลยค่ะใส่หม้ออุณหภูมิก็ร้อนแน่ค่ะผัดหมี่ซั่วค่ะผัดหมี่ซั่วแกงค่ะ แกงฟักขอดูเลยนะคะโอ้รับรองร้อนค่ะพร้อมทานนี่ก็จะเป็นมันฝรั่งผัดโอ้ยหน้าตาทันหน้านี่ก็จะเป็นข้าวต้มหมูโอ้ยข้าวต้มหมูค่ะข้าวต้มหมูก็ต้องมานะคะเดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะนี่มีเห็ดด้วยนะคะไฟก็พร้อมทานเลยค่ะนี่ก็จะเป็นแพนเค้กเดี๋ยวขอดูแพนเค้กหน่อยนะคะเอ้ยนี่ค่ะโดเรมอนค่ะโดเรมอนโดมิตะก็ต้องมานะคะไส้กรอกไก่โอ้ยโอ้ยไส้กรอกไก่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นอะไรเอ่ยนี่ก็จะเป็นแฮมไข่ดาวโอเคก็จะเป็นซอสพริกซอสมะเขือเทศนี่ค่ะโอ้แฮมค่ะไข่ดาวค่ะนี่ก็จะเป็นโซนเบรกฟาสต์เหรอคะอาหารเป็นเด็กๆที่ฟังก็จะเป็นนมสดค่ะปูกุ้งค่ะนี่สลัดนี่ก็อันนี้ส่วนนี่ก็ขนมปังปิ้งอันนี้ขนมปังปิ้งอันนี้เป็นขนมปังอันนี้เป็นเนยแยมสับปะรดแยมส้มแยมสตรอเบอรี่อันนี้ก็เป็นขนมปังสลัดบาร์โอ้ยแล้วก็เป็นผลไม้โอเคก็จะเป็นภาพนี่ค่ะก็ภาพรวมค่ะก็จะประมาณนี้ก็อาหารก็มากหน้าหลายตาอยู่นะคะก็จะมีทั้งโซนแอร์โซนธรรมดาอันนี้ไปดีกว่าโซนชาค่ะโซนชากันและกาแฟนี่ค่ะจะกาแฟชาเดี๋ยวไปดูอีกอันนึงนะคะว่าจะเป็นอะไรนมร้อนน้ำร้อนอันนี้ก็จะเป็นโซนนี้นี่ก็จะเป็นห้องอาหารของเขาก็จะเป็นโต๊ะอีกโต๊ะนึง
ประมาณนี้นะคะโดยรวมก็โอเคค่ะโดยรวมก็ประมาณนี้ค่ะ เป็นห้องอาหารค่ะภาพรวมก็จะประมาณนี้ตรงอย่างนี้นะคะตรงนี้นี่น่ารักค่ะน่าจะเป็นพวกพริกไทยหรือว่าจะเป็นอะไรพวกนี้นะคะนี่ก็เป็นเมนูอาหารโอเคค่ะนี่ก็เป็นภาพรวมห้องอาหารนะจ๊ะอาหารเช้าจ้าให้ฟังเสียงน้ำสระใหญ่จริงค่ะพาไปเดินดูนะคะไปเดินดูพร้อมๆกันเลยค่ะโหอันนี้อันนี้แค่นี้นะคะไม่ถึงเมตรนะคะ60โอ้ยชอบมากเลยค่ะทีมเจ้านายค่ะเจ้านายพามาเที่ยวบอสใหญ่บอสเล็กผู้ช่วยบอสชอบมากๆเลยค่ะสวยอันนี้นะคะมองจากมุมนี้สระว่ายน้ำโรงแรมใหญ่มากเรานอนห้อง202อะค่ะไม่ได้มี200กว่าห้องเราต้องเดินดีๆนะคะเพราะว่าทางเดินมีแค่นี้หล่นลงไปตุ๊บเลยค่ะเดี๋ยวดูกันนะคะนี่ค่ะทีมบอสใหญ่บอสเล็กผู้ช่วยบอสอันนี้เป็นที่นั่งนะคะโหที่นั่งก็นั่งได้ตลอดเลยค่ะเราชอบตรงนี้โหเหมือนญี่ปุ่นเหมือนสวนญี่ปุ่นห้องอาหารค่ะโอเคค่ะภาพรวมของสระว่ายน้ำนะจ๊ะมื้อเช้าของเราจ้าเซตแรกจ้าสะพานมอญไงวัดหลวงพ่ออุตตมะไงนี้เรากำลังไปน้ำตกไซโยกนะคะนี่ตรงนี้อันนี้ทางไปน้ำตกไซโยกนะคะมืดให้ดูวิวมีเปิ้ลการ์เด้นโอ้ให้ดูวิวนะคะสองข้างทาง
วิวทางไปน้ำตกไซโยกค่ะ ไม่คุ้นด้วยด่านใหญ่ นี่ทางเราจะไปน้ำตก โรงพักอะไรจอดแล้วเขา ใช่ค่ะโอ้โอ้ เขา ไม่เห็น หั อ่ะ วหน้าตำรวจนั้นเป็นอะไรเป็นในผู้กำกับอะไรไม่รู้เขายังหนุ่มๆเลยนะแล้วเขาบอกว่าเขาเป็นคนอุบลวันนั้นผมจำได้อยู่เนี่ยคนอุบลแล้วเขาก็มีเมียจังนั้นเขาก็พาเมียเปิดร้านอาหารตรงนั้นแหละข้างหน้าเราหน้าไอ้ในบทเลย คณะคาเฟ่คณะคาเฟ่ค่ะเฮ้ยอยากให้เห็นเขาดีจังสวยอ่ะชอบชมวิวค่ะ สวย เหนือ นั่งนา เห เล นื ย อใต้ไปมันมวยนะที่คุณเล่ากันมาผมรู้หมดเลยนะที่คุณรู้เลยไปจังหวัดไหนจังหวัดไหนรู้หมดเลย ไซโยกตรงไปจ้าทำกระแทเลี้ยวขวาทำกระแทอีก12 โลค่ะ แต่เราจะไปน้ำตกไซโยก15 โลค่ะ เส้นนี้สวยอะเราชอบค่ะถนนเส้นนี้เราชอบค่ะ คล้ายๆจะมีด่านก่อนเราขัดเลยนะครับเผื่อ
เรากำลังจะนั่งรถไปน้ำตกนะคะ น้ำตกไซโยกจ้าน่าจะใกล้ถึงแล้วนะคะสองเท่าทางก็วิวสวยดีนะคะอ้อยท่องเที่ยวกำลังจะไปเล่นน้ำตกจ้าสนามยิงปืนจ้าเทศบาลตำบลน้ำตกเลยจ้ะทางหลวง323จ้าจังหวัดกาญจนบุรีสวัสดีค่ะช่างอ้อยท่องเที่ยวนะคะเราอยู่กันที่น้ำตกไซโยกจ้ามาตามทางเลยนะคะนี่ค่ะที่ผมเคยมาน้ำตกไซโยก ไม่ต้องไปเลย นี่ค่ะเล่นน้ำได้แล้วค่ะน้ำตกไซโยกค่ะแต่เราว่าวันนี้น้ำน้อยนะว่าเคยมาน้ำมันจะเยอะกว่านี้ระวังนะระวังงาระวังลื่นด่ะนี่ก็เป็นทางลงค่ะก็วันนี้น้ำน้อยจริงก็ตอนนั้นมาโอ้โหน้ำเยอะมากค่ะเพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้นะคะน้ำตกไซโยกค่ะจังหวัดโดมิตะระวังหล่นลงมานะระวังลื่นนะประมาณนี้ค่ะหรือถ่ายวิดีโอก่อนโอ้สวยไหมคะเพื่อนๆก็มาเที่ยวกันได้นะคะแล้วก็ตรงนี้ก็เล่นน้ำได้ด้วยนะคะข้างล่างก็เล่นน้ำได้นะคะเดี๋ยวหนูรูปอ่ะสวยนะคะเพื่อนๆโอเคก็ถ่ายรูปนี่จ้าอันนี้คือชั้นบนนะคะชั้นบนค่ะโอ้ยอยากให้เพื่อนๆมาเที่ยวนะคะมาแค่เช้าเย็นกลับก็ได้นะคะอันนั้นน้องที่มากับน้องดูมีตาค่ะน่ารักมากค่ะเล่นน้ำตกอยู่ค่ะสนุกมากเลยค่ะเพื่อนๆไปอยากวันแล้วเนี่ยค่ะเพื่อนๆก็ขึ้นมาได้นะคะไปเล่นต่อกันนะนี่ค่ะนี่เราก็เดินตามกระไดมาแล้วค่ะนี่ค่ะที่เจ้านายค่ะเจ้านายค่ะโอ้ยเปียกหมดแล้วค่ะเปียกหมดแล้วเดี๋ยวตอนนี้ไม่เหลือแล้วค่ะเราก็ชอบมุมนี้มากเลยค่ะไม่เหลือแล้วตอนนี้ก็ชอบมุมนั้นด้วยค่ะก้อยค่ะเพื่อนๆมากันได้นะคะอยากให้เพื่อนๆมานะคะน้ำตกไซโยกจ้าโอ้ยเปียกเลยจ้าอ้อยท่องเที่ยวค่ะตอนนี้นะคะอยู่ที่เพื่อนนะคะแล้วก็ไปอยู่ค่ะก็ที่จะกล่าวค่ะเรื่องอะไรคะสวยมากเลยนะคะเจ้านายที่พายเรือจ้ะดังๆค่ะที่พายเรือค่ะนี่ดูนี่ค่ะตีที่เป็นได้ค่ะสูงๆนะคะอย่าเสียงนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะช่างกล้องนะคะพี่เพ่งคนสวยนะคะช่วยการถ่ายทำให้กับเราค่ะโอ้ยเย็นมากเลยค่ะคุณเจ้าประเทศไม่ได้ค่ะขอบคุณค่ะ สวยค่ะชอบตรงนี้มากๆเลยอ่ะมันแบบกระลุงกระลิงข้างในก็สวยค่ะเพื่อนๆอยากให้ยังมาเที่ยวกันนะคะน้ำตกไซโยกค่ะสวยจริงค่ะอันนี้เราชอบหมดเลยนะคะ
มันก็ไม่ไกลนะคะเพื่อนๆมารถไฟก็ได้นะคะ มาค้างคืนก็ได้ มีโฮเทลหลายที่ที่ให้พักนะคะ แต่เราก็ได้รีวิวไว้แล้วเหมือนกันที่โฮเทลประมาณนี้ค่ะสวยมากตอนนี้น้ำแรงมาก น้ำตกไซโยกนะจ๊ะเมืองกาญจนบุรีจ้าอยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวกันนะคะ น้ำตกไซโยกค่ะ ไม่ไกลนะคะไม่ไกลมากจากกรุงเทพมาเช้ายังกลับก็ยังได้นะคะ แต่วันนี้เรามาวันจันทร์คนก็เลยไม่ได้เยอะค่ะโอเคสวยจ้าสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้มาเที่ยวนะจ๊ะเดี๋ยวเราไปทานข้าวกันก่อนนะจ๊ะสวัสดีค่ะ